เกิดพายุหมุนที่อำเภอบ่อไร่นาน 5 นาที พัดบ้านเรือน 25 หลังคาเรือนเสียหาย ด้านปภ.ตราดเร่งช่วยเหลือ ส่วนที่ตำบลช้างทูลสวนยางพาราล้มได้รับความเสียหายกว่าพันต้น เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคม 2558 นายพิเชษฐ์ ตันพุทธทางดอน หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พร้อมกับเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบความเสียหายของบ้านเรือนในหมู่ 3 ประกอบไปด้วยหมู่ 3 บ้านหัวทุ่ง หมู่ 4 บ้านตักแว้ง และหมู่ 9 บ้านจัดสรร โดยหลังเกิดเหตุพายุหมุนพัดผ่านบ้านเรือนในพื้นที่เมื่อค่ำวันที่ 9 กรกฎาคม 2558 ประชาชนได้รับความเสียหายเดินทางมาแจ้งความช่วยเหลือในเช้าวันที่ 10 กรกฎาคม 2558 นายพิเชษฐ์เปิดเผยว่าหลังจากการตรวจสอบพบว่าพายุเกิดขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ 9 กรกฎาคม เกิดขึ้นมาพร้อมกับฝนที่ตกหนักแต่มาเพียงแค่ 5-6 นาทีเท่านั้น พายุดังกล่าวทำให้บ้านเรือน 25 หลังคาเรือนได้รับความเสียหายกระเบื้องหลังคาหลุดไป 30-50 แผ่น โดยมีบ้านพักครู บ้านพักพยาบาล 5-6 หลัง รวมถึงขนำของชาวบ้านเสียหายหมด1 หลัง เทศบาลบ่อพลอยจึงได้สำรวจและประสานไปยังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 บ่อไร่ให้เข้าซ่อมแซมบ้านเรือน ขณะที่ปภ.ตราดได้นำสิ่งของมอบเข้าช่วยเหลือ ส่วนที่บ้านคลองขวางตำบลช้างทูลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดสวนยางพาราของชาวบ้านคลองขวาง 3 ราย ถูกพายุหมุนพัดผ่านทำให้ต้นยางพาราหักโค่นได้รับความเสียหายจำนวนมาก ส่วนผลไม้บ้านเรือนประชาชน 2-3 หลังก็ได้รับความเสียหายนายเกษมมั่นคงนายกอบต.ช้างทูลเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบความเสียหายของพายุหมุนพบว่าสวนยางพาราของชาวบ้าน 3 รายได้รับความเสียหายกว่า 1,000 ต้นหักโค่นจนไม่สามารถทำประโยชน์ได้จำนวนมากนอกจากนี้ยังมีส่วนเงาะของชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งได้รับความเสียหายซึ่งได้ประสานไปยังเทศบาลอำเภอบ่อไร่ให้เข้าสำรวจและให้ความช่วยเหลือต่อไป